อันนี้คือชุมทางภาชีนะครับรถจอดเยอะมากรางก็เยอะเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าตรงนี้มันจะแยกไปโคราชได้ไอ้เหนือเชียงใหม่โคราชเนี่ยไอ้เหนือไอ้อีสาน มีด้านภาชี สายก็มารวมนี่ก่อนแล้วก็แยกที่หลัง มันจะมารวมนี่ก่อนแล้วไปแยกใช่ไหมครับ ครับแยกไปสระบุรีแยก มีรถไฟเก่าจอดด้วยนะเนี่ย เออเอา น่ามาถ่ายรูปจริงๆเลยนะ ว่างๆก็มาถ่าย